ถ้าพูดถึงหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่สุดที่คนรู้จักเนี่ยมันใหญ่ประมาณไหนกันครับสัก5 ไร่10 ไร่50 ไร่หรือว่า100 ไร่ไหมคะวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูหมู่บ้านขนาดใหญ่ถึง 1,000 ไร่นะฮะโอ้โหนี่คือใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาเลยครับที่นี่คือนิชดาธานีนะครับเป็น private international community ขนาดใหญ่มากๆจนผมรู้สึกว่าไม่ควรจะเรียกว่าหมู่บ้านนะฮะควรจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรหรือเป็นเมืองในเมืองอีกทีนึงดีกว่านะครับที่นี่เนี่ยมีทั้งโรงเรียนนานาชาตินะฮะมี Starbucks มีวิลล่ามาร์เก็ตมี7-Eleven โรงเรียนสอนศิลปะมีร้านค้าต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมายครับเป็นคอมมูนิตี้ที่มีทุกอย่างครบครันเลยนะครับแล้วก็มีครอบครัวชาวต่างชาติหรือว่า expat เนี่ยอาศัยอยู่มากกว่า 1,000 ครอบครัวเลยนะครับโอ้โหเวลาที่เรามาถึงเนี่ยผมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่ผมเคยมาเนี่ยฟีลลิ่งมันเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นสิ่งที่ผมชอบของโครงการนี้ก็คือเขาจะมีการจัดสรรพื้นที่ส่วนกลางให้เป็นพื้นที่สีเขียวมากถึง 30% เลยนะครับเวลาที่เราขับรถไปตามมุมต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยร่มรื่นมากๆเลยและที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆก็คือทะเลสาบด้านหลังผมนี่แหละฮะมีขนาดใหญ่กว่า125 ไร่นะฮะโอ้โหสุดยอดมากหลายๆคนเองอาจจะรู้จักนิชดาธานีอยู่แล้วแต่ใครที่ไม่เคยเห็นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักโครงการนี้ไปพร้อมๆกันนะครับการที่เราได้มาอยู่ในโครงการซึ่งมันมี facilities ครบครันขนาดนี้เนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราโดยตรงเลยนะเราสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นภาพการใช้ชีวิตได้ในระยะยาวมากๆเลยครับตอนที่ผมมาถ่ายที่นี่เนี่ยก็จะเห็นตอนเช้าก็จะมีเด็กตัวเล็กๆเลยนะฮะขี่จักรยานมาโรงเรียนเพราะว่ามันใกล้มากบางคนเนี่ยอาจจะเดินมาเลยก็ได้หรือว่าจะขับรถกอล์ฟมาก็ได้นะครับและใกล้ๆกันก็มีห้างอย่างเซ็นทรัลแจ้งด้วยนะครับซึ่งลูกบ้านก็สามารถจะขับรถกอล์ฟไปถึงเซ็นทรัลแจ้งได้เลยนะครับเราจะเห็นว่าทุกๆอย่างในโครงการนี้เนี่ยมันดูเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาที่พักอาศัยภายในนิชดาธานีเนี่ยวันนี้ผมมี1โครงการใหม่ล่าสุดที่นิชดากรุ๊ปเขา develop ขึ้นมานะครับเป็นโครงการ Ultra Luxury ที่มีความ Exclusive สุดๆมีเพียงแค่6ยูนิตเท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย128 ล้านบาทครับเดี๋ยววันนี้มารู้จักกับโครงการนี้กันนะครับกับนิชดาอเล็กซานไดรครับภายในหมู่บ้านนิชดาธานีนะครับเขาจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งที่ชื่อว่า Jewel Street นะครับถนนเส้นนี้เนี่ยทางนิชดากรุ๊ปเขามีการ develop โครงการใหม่ๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็เขาจะตั้งชื่อโครงการเนี่ยตามชื่อของอัญมณีนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ Jasper Onyx ไปจนถึงโครงการใหม่ล่าสุดที่เราจะพาทุกคนมาดูวันนี้นะครับกับนิชดาอเล็กซานไดรท์ครับสิ่งที่อยากชวนทุกคนดูก็คือในโครงการก่อนหน้าของเขาเนี่ยตัวดีไซน์บ้านมันจะมีความเป็นบ้านแบบโมเดิร์นมีกลิ่นอายคลาสสิกความลักชัวรี่อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอมาถึงอเล็กซานไดรท์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงการใหม่ล่าสุดที่เขาตั้งใจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวดีไซน์เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็นบ้านโมเดิร์นทรอปิคอลนะฮะคือเราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นความเป็นธรรมชาตินะหรือจะพูดง่ายๆก็ได้ว่ามันเป็นเหมือนบ้านฟิลรีสอร์ทนะฮะมันเป็นบ้านที่แตกต่างจากที่นิชดาเคยทำมาเลยครับซึ่งเขาก็บอกผมเลยนะคะว่านี่เป็นโครงการที่ท็อปที่สุดใหม่ที่สุดแล้วก็มีเพียงแค่6ยูนิตเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่มีความพิเศษมากๆของบ้านในโครงการนี้ก็คือขนาดที่ดินเขาครับขนาดที่ดินเนี่ยเขาจะให้มาเริ่มต้นเนี่ย279ตารางวานะครับแล้วก็ใหญ่สุดเนี่ย450ตารางวาเลยครับถ้าเกิดเราเทียบกับโครงการอื่นๆทั้งโครงการในเมืองหรือว่าโครงการในแถบชานเมืองก็ตามเนี่ยผมถือว่าเป็นโครงการที่ให้ขนาดที่ดินใหญ่มากๆเลยนะครับทีนี้เรามาคิดต่อว่าแล้วขนาดที่ดินใหญ่แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงใช่ไหมฮะต้องบอกว่าเราจะเหลือพื้นที่รอบบ้านครับในการที่เราจะตกแต่งทำเป็นแลนด์สเคปลงต้นไม้ได้ครับและนี่แหละฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มันไปเชื่อมโยงกับแนวคิดหลักของโครงการนี้อย่างคำว่า Biophilic Design ครับหรือว่าการออกแบบที่เชื่อมโยงกับธรรมชาตินั่นเองครับมันจะมีการเชื่อมโยงกับธรรมชาติในหลากหลายมิติเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่เอาเบสิกเลยก็คือคุณสามารถเดินไปสัมผัสธรรมชาติปลูกต้นไม้ได้เองนะครับหรือถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ในบ้านอยู่มุมไหนก็ตามแต่เนี่ยสามารถจะเสพธรรมชาติพื้นที่สีเขียวได้จากหลายๆมุมเลยนะครับแต่ผมอยากจะลงลึกไปมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าการออกแบบบ้านแล้วก็การวางผังโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีการคิดถึงเรื่องของ Prime Orientation นะครับก็คือการคำนึงถึงเรื่องของทิศทางของแดดลมฝนหมดเลยนะครับโดยที่ตัวบ้านทุกหลังเนี่ยจะวางตัวในทิศเหนือใต้นะครับเพื่อให้ลมเนี่ยสามารถถ่ายเทได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาจะวางฟังก์ชันที่เป็นเซอร์วิสนะครับอย่างเช่นพวกห้องครัวห้องเมดนะครับเพื่อช่วยบล็อกแสง
งแดดครับในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเยื้องๆไปทางทิศตะวันออกหน่อยนะครับทำให้เวลาในช่วงบ่ายเนี่ยแดดก็จะโดนสระว่ายน้ำน้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับนอกจากนั้นแล้วสเปซภายในบ้านเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการออกแบบให้สเปซเนี่ยมีความโปร่งโล่งนะครับแล้วก็แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะจะเห็นว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เป็นการคิดถึง Biophilic Design อย่างชัดเจนเลยนะครับทีนี้อยากพาทุกคนมาดูงานออกแบบภายนอกหรือว่า Exterior Design กันต่อนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวบ้านเนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็น Modern Tropical นะครับซึ่งสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการดีไซน์ฟาสาดด้านหน้าของเขาเนี่ยครับเขาจะออกแบบมาเป็นระแนงแนวตั้งแบบนี้นะครับนอกจากที่มันจะช่วยกรองแสงแดดแล้วเนี่ยก็ยังช่วยพรางสายตาสร้างความ Privacy ให้กับคนที่อาศัยอยู่ภายในด้วยนะครับแล้วก็ตัวระแนงที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยมันสามารถจะเปิดปิดได้ด้วยนะครับโดยวัสดุของระแนงแนวตั้งนี่จะเป็นไม้เทียม WPC Brand Tree Concept นะครับซึ่งมีความแข็งแรงทนแดดทนฝนกันปลวกและความชื้นช่วยลดการดูแลรักษาในระยะยาวได้ครับนอกจากนั้นจะเห็นว่ามีการใช้วัสดุทดแทนไม้ในหลายๆส่วนด้วยนะครับอย่างเช่นฝ้าไปจนถึงตัวแนวผนังซึ่งการที่เราเลือกใช้เป็นวัสดุทดแทนไม้แบบนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ไปตอกย้ำเรื่องของรูปแบบความเป็น Modern Tropical ได้ชัดเจนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องของโครงสร้างผนังของบ้านทุกหลังในโครงการนี้ครับเขาจะไม่ใช้อิฐมอนหรือว่าอิฐมวลเบานะครับเพราะว่าทางนิชดาเนี่ยเขาจะมีอิฐพิเศษเฉพาะของเขาครับที่ชื่อว่านิชดาล็อกสโตนเป็นอิฐที่ทางนิชดาเนี่ยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็มีโรงงานผลิตเองแถมมีการจดสิทธิบัตรไว้เฉพาะด้วยนะครับความพิเศษของอิฐชนิดนี้คือจะมีความแข็งแรงทนทานมีความหนาถึง20เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีรูที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง4เซนติเมตรครับโดยรูดังกล่าวจะมีทุกๆระยะ10เซนติเมตรทำให้ผนังเนี่ยเต็มไปด้วยช่องสุญญากาศนะครับและช่องเหล่านี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนให้กับบ้านก็ช่วยลดการใช้พลังงานประหยัดค่าไฟไปได้ด้วยครับนอกจากนั้นรูที่เป็นช่องว่างนี้จะใช้ในการเดินท่องานระบบสายไฟด้วยนะครับอีกอย่างที่อยากพูดถึงคือประตูหน้าต่างเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นของแบรนด์ Gerhaus จากเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นระบบประตูหน้าต่างคุณภาพสูงผลิตขึ้นด้วย UPVC ซึ่งเป็น PVC ที่ไม่ผสมสารหล่อลื่น Plasticizer นะครับทำให้มีความคงตัวสูงไม่ยืดหยุ่นไม่ซีดจางทนทานต่อทุกสภาพอากาศครับบ้านตัวอย่างที่พาทุกคนมาดูวันนี้นะครับจะมีขนาด935ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน5ห้องนอน6ห้องน้ำแล้วก็มี private pool ด้วยนะครับเรามาดูตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าเลยนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับสามารถทำเป็นแลนด์สเคปโดยรอบได้แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นวงเวียนแบบนี้ก็ได้นะครับผมคิดเพิ่มเติมนะถ้าใครอยากใส่ water feature แบบน้ำพุอะไรแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศทางเข้าให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เวลาขับรถเข้ามาเนี่ยนะฮะก็สามารถจะมา drop off ตรงนี้ก่อนได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปจอดบริเวณที่จอดรถด้านข้างตรงนี้ครับพื้นบริเวณนี้เนี่ยครับเขาจะปูด้วย cobblestone หมดเลยนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนไปเป็นในส่วนของที่จอดรถเนี่ยก็จะให้เป็นกระเบื้อง porcelain นะครับเรามาดูบริเวณที่จอดรถกันนะครับจะจอดได้4คันแบบสบายๆเลยนะฮะยังเหลือพื้นที่ระหว่างรถแต่ละคันเนี่ยเยอะเลยความสูงจากพื้นถึงฝ้าของที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ที่ 3.95 เมตรนะครับทำให้เราสามารถใส่ลิฟต์จอดรถได้แล้วก็ทำให้จอดได้มากถึง8คันเลยนะครับแล้วก็ทางโครงการเนี่ยเขาจะมีการเตรียมงานระบบสำหรับการติดตั้งลิฟต์ไว้ให้แล้วรวมถึงงานระบบสำหรับการติดตั้งพวก EV Charger ต่างๆนะครับก็ถือว่าครบครันเลยนะครับแล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยก็จะทำให้ดูว่าเราสามารถใส่เป็น Shutter Door แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนของ circulation ในการที่เราจะเข้าบ้านเนี่ยนอกจากมีประตูทางเข้าหลักฝั่งนี้แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีจุดที่เราสามารถเดินทะลุตรงเข้าไปยังส่วนของ service ได้เลยนะครับซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีห้องนอนเมด2ห้องนะเราอาจจะให้เป็นห้องนอนเมด1ห้องห้องนอนคนขับรถ1ห้องก็ได้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำแยกไว้เลยนะครับนอกจากนั้นจะมีส่วนของครัวไทยด้วยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ laundry นะซึ่งเป็น semi outdoor สามารถจะวางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้แล้วก็อย่างที่ผมมีเกริ่นไปว่ามุมเซอร์วิสตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับก็จะช่วยบล็อกแดดให้ด้วยครับทีนี้เราเดินกลับมาดูบริเวณทางที่จะเข้าไปสู่ตัวบ้านกันนะครับจะเห็นว่าทางโครงการเนี่ยเขามีการดีไซน์เป็นแลมป์ไว้นะครับก็คิดถึงเรื่องของ universal design มาให้ชัดเจนเลยนะครับเข้ามาถึงบริเวณนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีประตูอยู่2บานด้วยกันนะครับสำหรับประตูนี้เนี่ยเป็นประตู main entrance หรือว่าทางเข้าหลักเลยเขาจะให้มาเป็นประตูบานคู่ซึ่งเป็นประตูไม้สักเลยนะครับแล้วก็มี digital door lock มาให้ชัดเจนเลยครับถ้าตรงเข้าไปด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ foyer แล้วก็ตรงเข้าไปสู่ส่วนของ living นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือนี่ฮะประตูอีก1บานตรงนี้ถ้าเราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับซึ่งตำแหน่งห้องนอนของผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าออกแบบมาให้สะดวกต่อการเข้าออกนะครับหรือถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินก็สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยง่ายครับห้องนี้จะมีห้องน้ำให้ในตัวแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนระดับพื้นด้วยนะครับก็คิดเรื่อง universal design มาให้เลย
ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนไอเดียของการแต่งห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับเวลามีคนมาติดต่อหรือประชุมก็เข้าถึงได้โดยง่ายหรือเราอาจจะทำเป็นห้องเรียนของลูกก็ได้นะครับเวลามีครูมาสอนเปียโนสอนกันบ้านสอนพิเศษหรือถ้าเกิดมีเพื่อนๆมารวมตัวเนี่ยก็เวิร์กเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่หน้าบ้านก็จะมีความพับลิกเอาไว้รับแขกได้ดีไม่ต้องเข้าไปถึงภายในบ้านซึ่งมีความ private มากกว่านะครับแต่ว่าในห้องนี้เองเนี่ยก็จะมีประตูที่เชื่อมโยงเข้าไปถึงบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันครับตอนนี้พาทุกคนเข้ามาดูภายในบ้านนะครับพื้นที่ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โฟเย่หรือว่าโถงต้อนรับนะครับทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเราสามารถจะบิวมาเป็นตู้เก็บรองเท้าแบบนี้ตลอดแนวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยอาจจะวางเป็นเบนช์แบบนี้เอาไว้สำหรับนั่งใส่รองเท้าก็ได้นะครับบริเวณด้านหน้าตรงโฟเย่เนี่ยเขาจะมีการติดตั้งอินเตอร์คอมไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งในบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3จุดครับก็คือจุดนี้มีหน้าห้องคอนโทรลและอีกจุดหนึ่งจะอยู่บริเวณเมดนะครับซึ่งสามารถจะเชื่อมต่อกับ door station บริเวณหน้าบ้านได้ครับทีนี้พอเราเดินมาเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นสเปซบริเวณโฟเย่นะครับมันจะเป็นดับเบิลรูมสูงนะฮะที่สูงถึง 6.4 เมตรนะครับโฟเย่เนี่ยจะเชื่อมต่อกับบันไดที่ขึ้นไปสู่ชั้น2นะครับตรงนี้อย่างเนี้ยผมว่ามันเป็นความประทับใจแรกนะที่พอเราเข้ามาจะรู้สึกถึงความแกรนด์ความโออาเลยนะครับแล้วก็มุมมองของเราเนี่ยนอกจากจะรู้สึกถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะมองลึกไปเห็นพื้นที่ด้านหลังบ้านเลยนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการซ้อนกันในหลายๆเลเยอร์นะมองทะลุผ่านลิฟวิ่งไปแล้วก็ไปถึงสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นพื้นที่สวนหลังบ้านเลยซึ่งทำให้เราเห็นบรรยากาศภาพรวมของบ้านนะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าดีไซน์ออกมาดีเลยนะครับทีนี้พอเดินต่อมาครับจะมีการเปลี่ยนสเต็ปนิดนึงนะแล้วเราจะเห็นว่าcirculation เนี่ยมันจะแยกออกเป็น3ทางด้วยกันนะครับทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับมีประตูอยู่บานหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำหรือว่า powder room นะครับแล้วก็อีก1ประตูเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุครับซึ่งเมื่อกี้เราพาไปดูแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาในตัวบ้านนะครับแล้วก็ทางขวามือเนี่ยมันจะเป็นโถงทางเดินไปนะครับซึ่งเราสามารถที่จะขึ้นชั้น2ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าปลายสุดของโถงเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ control room ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนตรงเข้าไปด้านในนะครับซึ่งด้านในเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ common area ครับเราสามารถจะเข้าได้จาก2ฝั่งเลยบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะแต่งให้ดูว่ามันจะมีส่วนที่เป็นผนังทึบเนอะแล้วก็จะมีส่วนที่มันเป็นลักษณะ partition ที่มันเป็นบานหมุนเราสามารถจะเปิดก็ได้หรือปิดก็ได้อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราอยากอยู่ในโหมดที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับตอนนี้เราเดินทะลุเข้ามายังพื้นที่ส่วนกลางของบ้านแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ common area นะครับซึ่งรวมฟังก์ชัน living dining pantry เอาไว้ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นใจของบ้านเลยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถจะมา gathering รวมตัวกันได้สิ่งที่น่าสนใจเลยคือลักษณะการดีไซน์สเปซตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสเปซที่สูงโปร่งแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยยังคงเป็นดับเบิลวอลลุ่มความสูงอยู่ที่ 6.4 เมตรนะดังนั้นมันจะเกิดการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ชั้น1แล้วก็ชั้น2นะครับแล้วก็ยังเชื่อมโยงระหว่างภายในกับภายนอกอีกด้วยนะครับการดีไซน์มุมนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นไบโอฟิกดีไซน์ได้ชัดเจนนะทั้งลักษณะของสเปซที่มันดูโปร่งรู้สึกอยู่สบายนะครับแล้วก็การที่แสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะเพราะมีการดีไซน์ห้องแสงขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ประตูบานเลื่อนเนี่ยสามารถจะเปิดออกได้นะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทรวมถึงเราสามารถจะเชื่อมต่อพื้นที่ภายในภายนอกได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมุมมองของเราที่สามารถจะมองไปเห็นพื้นที่สีเขียวภายนอกโดยรอบนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับการที่ได้อยู่ภายในบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะออกไปดูพื้นที่หลังบ้านกันต่อนะครับซึ่งจะออกได้2ทางก็คือทางประตูบานเลื่อนด้านนี้นะครับกับประตู2บานที่อยู่ทางผนังฝั่ง living ครับตอนนี้พาทุกคนออกมาดูพื้นที่หลังบ้านกันนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันออกได้2ทางเนอะนี่ผมพาทุกคนออกมาทางผนังฝั่ง living นะครับซึ่งพอออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ cover terrace แบบนี้นะครับพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบ semi outdoor นะมันอยู่ใต้ของชั้น2นะครับทำให้เราสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับมุมนี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นมุมกินข้าวภายนอกก็ได้นะครับหรือเป็นมุมที่เวลาเราปิ้งย่างบาร์บีคิวกันแล้วก็มานั่งกิน enjoy กันตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมุมนั่งเล่นภายนอกให้กับคนในบ้านได้นะครับทีนี้ในส่วนของดีไซน์มุมนี้เนี่ยผมอยากจะเล่านิดนึงว่าเขาจะมีการใช้เป็นผนังแล้วก็ฝ้าไม้เทียมหรือ VPC นะครับส่วนของพื้นเนี่ยก็จะเลือกมาเป็นกระเบื้องพอร์เซลายไม้ที่นำเข้าจากสเปนครับก็จะทำให้มุมนี้เนี่ยมันมีโทนสีน้ำตาลมากขึ้นก็เพิ่มความอบอุ่นให้ครับ
ต่อเนื่องมาด้านหลังครับเราจะมาดู1ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือ private pool หรือว่าสระว่ายน้ำส่วนตัวนั่นเองนะครับทางโครงการเนี่ยจะให้มาขนาด 4.5 เมตรคูณ 16 เมตรครับเป็นลักษณะของแลบพูลที่ว่ายออกกำลังกายได้นะและตัวสระเนี่ยเราสามารถจะเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นระบบเกลือหรือว่าระบบคลอรีนนะครับซึ่งบริเวณสระเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นส่วนของ shallow pool ที่เป็นสระตื้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีส่วนของจากุชิให้ครับอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันมี feeling ของความเป็นบ้าน modern tropical หรือว่าเป็นบ้าน feel resort ก็คือการดีไซน์ landscape หลังบ้านนะครับซึ่งอันนี้บ้านตัวอย่างจะทำให้ดูเลยนะครับว่ายังเหลือพื้นที่ว่างที่เราสามารถจะเอาต้นไม้มาลงทำเป็นที่นั่งก็ได้หรือทำเป็นทางเดินออกกำลังกายโดยรอบบ้านก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนะครับก็คือมุมนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของบ้านตัว L หรือว่าบ้าน L shape ที่ล้อมสระไว้นะครับซึ่งข้อดีของบ้าน L shape ก็คือมันจะเกิด connection กันของคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับเพราะตัวบ้านเนี่ยมันจะเกิดลักษณะเหมือนเป็น2แกนนะเวลาที่เราอยู่ชั้น1เนี่ยเราสามารถจะเชื่อมโยงระหว่างมุมนี้กับมุมนี้ได้นะครับชั้น2เองก็เช่นเดียวกันที่เราเห็นด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น master bedroom นะครับซึ่งสามารถจะมองออกมาเห็นห้องนอนอีก1ห้องที่แกนฝั่งนี้ได้นะครับดังนั้นมันจะเกิดการเชื่อมโยงกันนะครับทั้งระหว่างชั้น1กับชั้น1แล้วก็ชั้น1กับชั้น2ด้วยครับเดี๋ยวจากตรงนี้นะครับจะพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของ pantry แล้วก็ดูอีก1ห้องบนชั้น1ก็คือห้อง entertainment room นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นห้องที่เราสามารถจะเข้าจากสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงไปได้เช่นเดียวกันครับตอนนี้พาทุกคนกลับมายังส่วนของ common area กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาดูในส่วนของ pantry กันบ้างนะครับบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเคาน์เตอร์หรือว่าชุดเครื่องครัวให้นะครับเขาจะมีการเตรียมแค่ในส่วนของงานระบบสำหรับการติดตั้งอ่างล้างจานหรือว่าพวกฮูดดูดควันไว้ให้นะครับเราก็สามารถจะเลือกตกแต่งหรือว่าดีไซน์ได้ตามแบบที่เราต้องการเลยนะครับนอกเหนือจาก pantry แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมีครัวไทยให้ด้วยนะครับแต่ว่าครัวไทยเนี่ยจะไม่ได้อยู่เชื่อมต่อกับบ้านหลักนะครับเราจะต้องเดินผ่านประตูบานนี้ออกไปนะครับแล้วประตูบานนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันกับส่วนของ service area นะครับซึ่งมันก็จะเป็นพื้นที่เดียวกันกับที่ผมมีเกริ่นไปตั้งแต่ตอนที่เราอยู่กันบริเวณที่จอดรถแล้วนะห้องสุดท้ายของชั้น1จะเป็นห้องนี้นะครับห้อง entertainment room ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันครับตอนนี้พาทุกคนเข้ามาในห้อง entertainment room แล้วนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีก1ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เห็นวิวสระว่ายน้ำเต็มๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ฟีลลิ่งมันเหมือนเป็นแบบพูลวิลล่าเลยนะครับเราจะมองว่าห้องนี้เป็นโฮมเธียเตอร์ก็ได้หรือว่าจะมองเป็นลักษณะห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับซึ่งบางคนเองก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นฟิตเนสเป็นห้องทำงานหรือว่าอาจจะเป็นห้องปาร์ตี้แบบเป็นเลาจ์เป็นบาร์แบบนี้ก็ได้นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมคิดว่าเวิร์กเลยก็คือห้องนี้สามารถจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนแขกหรือว่าห้องเวลาเพื่อนมาปาร์ตี้แล้วมานอนค้างก็ได้นะครับโดยตำแหน่งของห้องเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันกับส่วนเซอร์วิสครับดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติเรามาปาร์ตี้กันแล้วอยากจะกลับบ้านตอนดึกๆเนี่ยก็สามารถจะกลับโดยที่ลัดผ่านส่วนของเซอร์วิสแอเรียแล้วก็ออกจากบ้านไปได้เลยนะครับซึ่งก็จะไม่มีการรบกวนกับคนในบ้านนะครับแต่ห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้มีห้องน้ำให้ในตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นห้องนอนเนี่ยเราสามารถจะไปใช้ห้องน้ำด้านหลังได้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่เขาออกแบบมาสำหรับเวลาที่มีคนว่ายน้ำเนี่ยสามารถจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้น2กันต่อครับตอนนี้จะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้น2กันต่อนะครับอยากบอกทุกคนว่าถึงแม้จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับแต่ทางโครงการเขาก็มีการคิดเรื่องของการติดตั้งลิฟต์เผื่อไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งบริเวณตรงโถงบันไดนี้เนี่ยเขาจะมีการเตรียมงานระบบไว้สำหรับการติดตั้งโฮมลิฟต์ไว้ให้ครับแล้วก็พอเรามาดูในส่วนของบันไดเนี่ยจะเห็นว่าขนาดบันไดเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะให้ความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับจริงๆสามารถเดินสวนกันประมาณสัก3 คนได้สบายๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของลูกตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ18 เซนติเมตรนะครับส่วนลูกนอนเนี่ยอยู่ที่30 เซนติเมตรครับเวลาที่เราเดินก้าวขึ้นแต่ละก้าวเนี่ยก็สามารถวางเท้าได้เต็มเท้าเลยเพราะว่าลูกนอนเนี่ยถือว่าให้ขนาดมาโอเคเลยนะครับส่วนความสูงของลูกตั้งเนี่ยก็อยู่ในระยะที่ก้าวและสบายครับในส่วนของการตกเนี่ยก็จะให้เป็นกระจกใสแล้วก็เป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับสามารถมองทะลุไปได้ช่วยให้บ้านดูโปร่งขึ้นเยอะเลยครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อครับพอขึ้นมาชั้น2นะครับเราจะเจอกับคอริดอร์กว้างๆแบบนี้นะครับซึ่งเชื่อมต่อกับพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มนะครับสามารถจะมองลงไปยัง common area ได้นะครับแล้วก็มองทะลุไปถึงพื้นที่สระว่ายน้ำรวมถึงสวนหลังบ้านได้เลยนะครับ
มุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมหนึ่งเลยที่เราสามารถเห็นได้เกือบทั่วทั้งบ้านเลยนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ยืนยันเลยว่ามันจะเกิดคอนเนคชันหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ที่ดีของคนในบ้านหลังนี้นะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือดิเมนชันของบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดของบันไดขนาดความกว้างของโถงทางเดินรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆเนี่ยมันจะมีความโอเวอร์สเกลนะครับหรือว่ากว้างกว่าบ้านปกติทั่วไปที่ผมเคยไปดูมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเองอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาตินะในส่วนของวัสดุพื้นนะครับจากชั้น1ที่จะเป็นกระเบื้องพอร์เซเลนนำเข้าจากอิตาลีซึ่งเขาให้มาเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับขนาด60 คูณ 1.20 นะครับแต่พอขึ้นมาเป็นชั้น2เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็น Engineer Wood 3 Layer จากแบรนด์ Wooden Thailand นะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านได้มากทีเดียวเลยครับแล้วก็บนชั้น2เนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมด4ห้องด้วยกันนะครับโดยแบ่งออกเป็น2ปีกซ้าย2ห้องปีกขวา2ห้องนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มดูจากปีกฝั่งนี้ก่อนนะครับเราจะพาทุกคนไปดู Master Bedroom ก่อนเลยครับตอนนี้พาทุกคนเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับมีหนึ่งดีเทลที่ผมอยากบอกก็คือมือจับของประตูทุกบานในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นของแบรนด์ Knuckle Olive นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวัสดุจะเป็นทองเหลืองนะครับซึ่งเขาแต่งผิวด้วยมืออย่างประณีตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มือจับสวยงามแล้วก็มี craftsmanship ที่ดีมากๆเลยนะครับทีนี้พอเราเข้ามาใน Master Bedroom เนี่ยส่วนแรกที่เราเจอเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ walk-in closet นะครับบ้านตัวอย่างก็จะแต่งให้ดูว่าสามารถทำเป็นตู้โดยรอบมีไอแลนด์ตรงกลางมีโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับแต่ว่าขนาดของ walk-in closet ของบ้านหลังนี้เนี่ยมันสามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะจะมีผนังฝั่งหนึ่งบริเวณด้านนี้เนี่ยนะฮะเขาจะเลือกทำมาเป็นผนังเบาครับเราสามารถที่จะเอาผนังนี้ออกนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ walk-in closet ให้ไปอยู่ในพื้นที่ส่วนของห้องนอนรองที่อยู่ติดกันได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีเสื้อผ้ามีอ็อกเซสซอรี่เยอะนะครับก็สามารถที่จะดีไซน์เป็นออปชันนี้ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าทางโครงการเขามีคิดไว้ให้แล้วนะครับในส่วนของห้องน้ำก็จะต่อเนื่องกันกับ walk-in closet เลยนะครับภายในก็จะมีอ่างล้างหน้าแบบ kiss and her ให้นะครับท็อปเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นหิน MDI จากแบรนด์ Inalco ประเทศสเปนนะครับซึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีค่าอุ้มน้ำต่ำครับนอกจากนั้นตู้ใต้อ่างเนี่ยก็จะให้มาเป็นของแบรนด์ RCD ครับฝั่งหนึ่งของห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำลอยตัวให้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องที่วางโถสุขภัณฑ์แล้วก็ห้องอาบน้ำที่มี rain shower แบบฝังฝ้าให้ด้วยครับสุขภัณฑ์ทั้งหมดจะให้เป็นของแบรนด์ Kohler นะครับและบ้านหลังนี้จะมีระบบทำน้ำร้อนรวมพลังงานแสงอาทิตย์ที่มาพร้อมหม้อต้มน้ำร้อนจากประเทศออสเตรเลียให้ด้วยครับออกจากส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำนะครับตอนนี้จะมาดูพื้นที่ส่วนพักผ่อนของ Master Bedroom กันบ้างนะครับซึ่งพอเดินมาก็จะเห็นว่าSpace นี่มันดูกว้างขวางมากๆเลยนะครับความสูงของพื้นถึงฝ้าบนชั้น2เนี่ยเขาจะให้มาที่ 2.8 เมตรนะครับแล้วเราจะเห็นว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้เยอะมากๆนะครับเพราะเขามีช่องเปิด3ด้านเลยนะครับก็จะมีอย่างฝั่งนี้เองก็จะเป็นหน้าต่างนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดหน้าต่างฝั่งนี้กับประตูบานเลื่อนฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถจะถ่ายเทอากาศได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงนะครับซึ่งพอเราออกไปเนี่ยจะเจอกับตัวระแนงแนวตั้งที่ผมมีบอกตั้งแต่ตอนอยู่ด้านล่างแล้วนะว่ามันเป็นส่วนของฟาซาดที่เราสามารถจะเปิดปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็จากมุมนี้เนี่ยมองลงไปก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่วิวสวยเลยแหละครับจาก Master Bedroom ที่อยู่ทางฝั่งหลังบ้านนะครับตอนนี้จะมาดูอีกหนึ่งห้องนอนรองนะครับที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้านกันบ้างนะครับพอเราเดินเข้ามาครับก็จะเจอกับส่วนของห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet ก่อนเลยนะครับซึ่ง walk-in closet ของห้องนอนรองนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะเอาผนังฝั่งนี้ออกแล้วก็เชื่อมกับ walk-in closet ของ master bedroom ได้นะครับเพราะว่าเป็น2ห้องที่อยู่ติดกันนะทีนี้พาทุกคนเข้ามาดูด้านในนะครับบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะตกแต่งห้องนอนนี้ให้เป็นฟีลเหมือนห้องของลูกนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าด้วยความสูง 2.8 เมตรเนี่ยเราสามารถจะทำเป็นเตียง2ชั้นแบบนี้ได้นะครับนี่ก็ตกแต่งมาดูน่ารักทีเดียวเลยนะครับห้องนี้ก็ยังคงได้แสงธรรมชาติเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นวิวจากทางฝั่งหน้าบ้านนะเราก็จะมีพื้นที่ของ roof garden ด้วยนะครับซึ่งจากห้องนี้เนี่ยออกไป roof garden ไม่ได้นะครับถ้าจะออกนี่ก็คงจะต้องปีนนะแต่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าถ้าเราอยากจะออกไปทาง roof garden เนี่ยต้องไปทะลุห้องไหนครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับ
จากห้องนอน2ห้องทางปีกขวานะครับตอนนี้จะพาทุกคนเดินข้ามมาทางปีกซ้ายบ้างนะครับซึ่งก็ยังคงมีห้องนอนอีก2ห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนรองห้องนี้กันก่อนครับทางปีกฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีห้องนอนรองอีก2ห้องนะครับซึ่งก็จะวางตัวอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ทางฝั่งหลังบ้านนะครับแต่ห้องที่ผมพาทุกคนมาดูเนี่ยก็จะเป็นห้องที่อยู่ทางฝั่งหลังบ้านนะสามารถมองไปเห็นสวนหลังบ้านเห็นสระว่ายน้ำได้นะครับแล้วก็มองเฉียงไปยังส่วนของ Master Bedroom ได้ด้วยนะครับภายในห้องนอนเองเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวนะครับแล้วก็มีมุม walk-in closet ให้ด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราไปดูห้องนอนรองฝั่งหน้าบ้านกันเนี่ยครับก็จะเห็นเลยว่าขนาดกับการวางแปลนเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับต่างกันก็แค่ว่าเขาจะได้วิวทางฝั่งหน้าบ้านเท่านั้นครับแต่จะมีอีกหนึ่งดีเทลนะครับก็คือห้องน้ำของเขาเนี่ยจะมีหน้าต่างที่ช่างสามารถเดินออกแล้วก็ขึ้นไปเซอร์วิสงานโครงสร้างหรือโซลาร์เซลล์บนหลังคาได้นะครับซึ่งบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการเตรียมงานระบบเพื่อรองรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ให้แล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาติดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าติดได้มากถึง36แผงคิดเป็น 19.8 กิโลวัตต์ซึ่งก็จะติดเป็นของแบรนด์หัวเว่ยครับปีกฝั่งซ้ายของชั้น2เนี่ยนะครับนอกจากจะมีห้องนอนรอง2ห้องแล้วเนี่ยเขายังมีอีก1ห้องก็คือ Family Room นั่นเองนะครับซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยก็ตกแต่งมาเป็นแบบสตูดิโอวาดภาพนะเป็นอีกห้องที่เก๋เลยนะครับแต่จริงๆเราสามารถจะเปลี่ยนฟังก์ชันให้ตรงตามไลฟ์สไตล์เราก็ได้นะอาจจะทำเป็นห้องฟิตเนสก็ได้หรือเป็นห้องที่สะสมอาร์ตทอยก็ได้นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่มีความพิเศษของห้องนี้ก็คือเขาจะมีประตูบานเลื่อนนะครับที่เปิดออกเชื่อมโยงกับพื้นที่ภายนอกได้เราสามารถจะทำเป็นมุมนั่งเล่นในบริเวณเซมิเอาท์ดอร์ก็ได้นะครับจะมีโซนหนึ่งที่มันยังอยู่ใต้ชายคาอยู่นะแล้วก็โซนที่ลึกเข้าไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เอาท์ดอร์เลยนะครับที่เราสามารถจะทำเป็นสวนดาดฟ้าก็ได้เอากระถางต้นไม้มาปลูกนะหรือบางคนเองอาจจะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปนั่งเล่นช่วงค่ำๆเย็นๆหรือว่าตอนกลางคืนก็ได้ครับได้เห็นบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากจะขอพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางอีกสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าโครงการ Alexandrite เองเนี่ยจะไม่ได้มีพื้นที่ส่วนกลางของตัวเองนะครับแต่ว่าเราสามารถจะไปใช้ส่วนกลางของทางวิชดาธานีได้นะครับเพียงแค่เราเสียค่าสมาชิกรายปีนะครับซึ่งเขาจะมีฟิตเนสให้ถึง3แห่งนะครับก็จะมีอุปกรณ์ครบครันเลยแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกอีกด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี facilities อื่นๆที่ผมมีบอกไปก่อนหน้านี้นะครับทั้งโรงเรียนนานาชาติ ISB นะครับโรงเรียน THM International School นะครับมี 7-Eleven Villa Market นะครับคลินิกต่างๆร้านค้าอีกเยอะแยะเลยนะครับนอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสร้างให้เกิด vibe หรือว่าบรรยากาศที่ดีภายในนิชดาธานีก็คือการที่เขาเนี่ยมีจัดอีเวนต์ตามเทศกาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงสงกรานต์ฮาโลวีนหรือว่าคริสต์มาสนะครับซึ่งเราก็จะเห็นผู้คนเนี่ยออกมาร่วมงานกันหลากหลายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งบรรยากาศที่ดีมากๆและคุณหาไม่ได้เลยจากโครงการไหนครับโลเคชั่นของโครงการจะอยู่บนถนนสามัคคีนะครับใกล้กับ5แยกปากเกร็ดเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วก็โรงพยาบาล World Medical ครับซึ่งเขาจะมีทางเข้าออกทั้งหมด4ประตูด้วยกันครับเริ่มจากสามัคคีเกตนะครับจะเป็นประตูเมนทางเข้าหลักทางซอยสามัคคี29ซึ่งถือเป็นประตูเดียวที่คนภายนอกเข้าออกได้ทางที่2คือศรีชัยทองเกตนะครับก็จะผ่านทางซอยศรีชัยทอง34ประตูนี้จะไปออกถนนแจ้งวัฒนะได้แล้วก็ลูกบ้านเนี่ยสามารถจะใช้รถกอล์ฟขับไปเซ็นทรัลแจ้งจากประตูนี้ได้เลยครับทางที่3คือ Expressway Gate นะครับจะเป็นถนนใต้ทางด่วนศรีรัตน์ทางนี้ก็จะขึ้นทางด่วนเข้าเมืองได้ง่ายครับและทางสุดท้ายคือ South Gate นะครับซึ่งจะไปทะลุทางซอยสามัคคีครับโดยสำหรับ Expressway Gate และ South Gate เนี่ยเป็นประตูสิทธิพิเศษนะครับที่ต้องสมัครสมาชิกเพิ่มเติมก่อนถึงจะสามารถผ่านเข้าออกได้ครับราคาเริ่มต้นของโครงการนิชดา Alexandrite เนี่ยจะอยู่ที่128ล้านบาทนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ตามคอนแทคที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้ผมแก๊ปธนเวศไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาตามดูกันว่า EP หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ